นี่คือการเดินทางแรกของซีรีส์เถื่อน Travel Bad Bad World เพิ่งเคยเห็นใกล้ขนาดนี้เราจะพาคุณตะลุยผ่านซากประเทศที่พังทลายผ่านชีวิตผู้คนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความเจ็บปวดไปจนถึงสนามรบที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิดและกระสุนไปคนเดียวถ่ายคนเดียวยินดีต้อนรับสู่ Bad Bad World Coming to Finland, and she's from Ukraine. And มีป่ะโอ้โหНу, у нас еще говорят так, что на войне неверующих нет.ก่อนจะมาเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนมากๆเริ่มจากการอีเมลไปขอกองทัพยูเครนก่อนเพื่อให้ได้บัตรสื่อมาเข้าไปในฐานะสื่อมวลชนผมรอเขาตอบอีเมลอยู่5 เดือนหลังจากได้บัตรสื่อมาก็บินตรงไปยูเครนไม่ได้เพราะว่าน่านฟ้าของยูเครนปิดจากสงครามผมก็ต้องบินไปลงที่โปแลนด์และจากโปแลนด์ก็ข้ามชายแดนไปยังยูเครนด้วยรถบัสครับซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่ความเสียหายค่อนข้างน้อยสุดของประเทศเมืองแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราหัวเมืองที่ใหญ่สุดทางด้านตะวันตกของประเทศยูเครนเมืองลาวิฟit's a touristic city. In summer or winter, Lviv is beautiful. อันนี้น่าสนใจมากเขาเรียกว่าเบียร์เธียเตอร์นะครับเป็นแบบโรงละครเบียร์มีเบียร์แบบแฟนซีหลายแบบมากแล้วก็อันนี้โดดเด่นสุดฮะเป็นเบียร์รูปหน้าพี่ปูตินครับเขียนว่าปูตินฮวยโลแปลว่าปูตินหัวดอเมืองลาวิฟนี่ประวัติศาสตร์อยู่ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะฮะซึ่งสถานที่นี้นะเป็นร้านอาหารนะครับแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นฐานทัพของกองกำลังใต้ดินนะครับที่ต่อสู้กับสหภาพโซเวียตมาในช่วงปี 1930 ก่อนสงครามโลกครั้งที่2ซะอีกนะครับผมแล้วก็จะมีคำทักทายเฉพาะของที่นี่ด้วยให้ทักกันว่ายูเครนจงเจริญแล้วให้เราตอบกันไปว่าวีรชนจงเจริญครับผม Слава Україні! บรรยากาศเชิงกายภาพทุกอย่างมันดูดีไปหมดนะฮะแต่พอเราได้คุยกับคนจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าสงครามมันเริ่มจากในใจคน And actually, it started with COVID. And I thought that I was depressed completely before 24th of February. And now I understand that that was not the depression. That was not the state that to be worried about. It's like a big hole
inside of you, I was afraid to think about future. I'm afraid to feel anything. Kind of unexpected at the same time because you really can't believe that it happened in modern world. Another country can attack your country and just start full invasions. Okay. Все буде добре. Everything will be alright. Вот в этом доме, что вы ездили, только один полностью сложился, а другой сейчас его уже равняют. Мы живы остались, и потом... One who was found in the collapsed building under the rubbish. And her doll. This is her doll. Это все, что осталось у меня от прошлой жизни. And this is everything that have left from my former life. Так, да, для меня Алиска это как символ победы. Украина, Алиска выжила, и Украина победит, и все будет у нас добре. Амінь. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою. Freedom is the most valued. And I would say the best of us. They go to fight for freedom for our country. Господи, помилуй. People got used to it. Yeah. See, they ignore. And the authorities keep saying, do not ignore, do not ignore. ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วก็มีเสียงตามสายบอกว่าให้เก็บข้าวเก็บของปิดไฟเก็บเอกสารแล้วก็เข้าหลุมหลบภัยกันนะครับเนี่ยพูดมาหลายรอบแล้วแต่ว่าชีวิตก็ยังดำเนินไปอย่างปกติรอบๆตัวผม แล้วเวลาเข้าไปพี่เข้าไปคนเดียวเลยใช่ไหม โอ้คือมาจากไทยเนี่ยมาคนเดียวครับแต่เข้าสงครามสิ่งที่คุณต้องมีขาดไม่ได้คือฟิกเซอร์ Mortars. And a lot of people died. ฟิกเซอร์คือไกด์สำหรับนักข่าวคือคนนำทางที่รู้ว่าจะพาเราไปคุยกับใครไปหาเรื่องราวที่ไหนที่มากกว่าแค่กินอาหารอร่อยที่พักดีซึ่งนั้นเป็นไกด์ท่องเที่ยวทั่วไปฟิกเซอร์คือพาคุณไปหาสตอรี่ที่คุณต้องการซึ่งฟิกเซอร์ของผมชื่อคุณอเล็กซ์คุณอเล็กซ์เนี่ยนอกจากจะทำงานกับผมแล้วเขายังเป็นคนที่มีความรู้สึกร่วมมากๆเพราะเป็นคนยูเครนที่มาจากโซนตะวันออกที่สุดของประเทศโซนที่มีความขัดแย้งสูงสุดแต่อเล็กซ์เขาบอกกับผมว่าเขาไม่ได้อยากจับปืนขึ้นมาต่อสู้เขาไม่ได้อยากออกไปเข็นฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาบอกว่าวิธีการต่อสู้ของเขาคือบอกความจริงเกี่ยวกับยูเครนให้โลกรู้ This war was not something like new for us. Yes, it was a full-scale war. Before that, it was like hybrid war. Russia attacked us back in 2014. Vladimir Putin proudly watching Russian military exercises today. As Zbigniew Brzezinski, you remember, said, former national security advisor to Jimmy Carter, without Ukraine, Russia is not an empire. And that tells you all. If we stop fighting, there will be no Ukraine. If they stop fighting, there will be no war. นี่เราเข้าใกล้เมืองหลวงกรุงเคียฟมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะสองข้างทางก็ยังไม่เห็นความเสียหายอะไรนะครับตอนนี้แม้ว่าจะใกล้เมืองหลวงขนาดนี้เราก็ตามแต่สิ่งที่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือจุดตรวจของทหารนะครับซึ่งเราห้ามถ่ายภาพเด็ดขาดไม่งั้นเรื่องยาวแน่นอน There were
thousands and thousands of people gathered at this square, and this is how it started. ไมดานนี่เป็นเหมือนจุดที่ไม่ว่าจะมีการเฉลิมฉลองหรือว่าการประท้วงอะไรก็ตามแต่นี่คือหัวใจที่คนยูเครนจะมารวมตัวกันคล้ายๆกับลาดดำเนินนะฮะของประเทศเรา In war, when it comes to fighting, it's visceral hatred of the enemy, and it actually motivates both sides. By now, so many of them have lost so many of their comrades. It becomes war for war's sake. So pure hatred, pure hatred. ผมเคยมาที่นี่ก็ 11 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นบรรยากาศแตกต่างจากตอนนี้อย่างสิ้นเชิงเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการเฉลิมฉลองฟุตบอลยูโร 2012 ยูเครนในตอนนั้นเนี่ยได้กำลังก้าวไปเรื่อยๆสู่การเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปตะวันตก คือเรื่องความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยถ้าเอาเหตุผลที่ทุกคนเคยได้ยินกันมาก่อนนะครับก็คือเรื่องของนาโต้ใช่ไหมว่าขยายอาณาเขตเข้ามาจนประชิดชายแดนรัสเซียก็เลยต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแต่นั้นมันเป็นการอธิบายยูเครนในฐานะที่ไปอิงกับมหาอำนาจอีกขั้วคือยุโรปตะวันตกและอเมริกาปะทะกับรัสเซียเท่านั้นแต่ในอีกแง่นึงคือวัฒนธรรมยูเครนเนี่ยเหมือนมีการแบ่งกันหลวมๆว่าทางตะวันตกและทางตะวันออกซึ่งรัฐบาลของปูตินเนี่ยมีการให้ข้อมูลกับชาวโลกว่ารัฐบาลยูเครนมีการกดขี่เชิงอัตลักษณ์เชิงตัวตนและวัฒนธรรมของประชาชนด้านตะวันออกของประเทศยูเครนเพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของกองทัพรัสเซียที่ต้องเข้ามาปลดแอกพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศยูเครนเพื่อให้การกดขี่นี้ออกไปจากประเทศยูเครนครับ Well, it was indeed a divided country for a long time. During the Maidan Revolution, Russia wanted to take advantage of this and decided to artificially create these differences, play them up. So the whole idea that there's a Nazi cabal running Ukraine, it was concocted in the Kremlin, you know. And obviously, whatever differences between these two parts of Ukraine were, it was nothing that Ukrainians could not have settled on their own. We are in a queue where people are waiting to get their weapons to fight the Russian invaders. ในช่วงต้นสงครามเนี่ยกองทัพรัสเซียบุกสายฟ้าแลบเข้ามาประชิดเมืองหลวงมากๆทำให้บริเวณชานเมืองรอบๆเคียฟเนี่ยเป็นหนึ่งในซีนที่มีการสู้กันที่ดุเดือดที่สุด There is a picture of huge crowd of people in the internet. They're under that bridge, hidden under that bridge, waiting till the mortar fire is stopped. รอยทิ้งระเบิดรอยกระสุนตามผนังของโบสถ์นะครับแทบจะทุกตารางนิ้วนะฮะ A lot of people died here at this spot. Body of civilians were laying on the streets of Bucha. Hundreds of bodies right here on this place. Наш будинок знаходиться в самому центрі міста, тобто це такий епіцентр подій. Військової техніки Росії зайшли в місто, вони стріляли, тобто стояв танк і стріляв довкола. Вони йшли, російські військові, вони цілеспрямовано йшли вбивати і гвалтувати мирне населення.เมื่อกี้ผมคุยเจ้าหน้าที่เขาบอกสิ่งที่ยากที่สุดในการจัดการซากรถเหล่านี้ก็คือการต้องดึงศพของผู้คนคอยเช็ดคราบเลือดที่อยู่ในรถเหล่านี้This city is probably the
second biggest city in Ukraine after Kiev. It's very close to the border. It's like 30 kilometers. ตั้งแต่เริ่มสงครามมาถึงตอนนี้เนี่ยมีการยิงมิสไซล์จากรัสเซียเข้ามาในยูเครนมากกว่า 11,000 ลูกครับ ตรงนี้นะครับเป็นสุสานขีปนาวุธนะครับที่ฝั่งรัสเซียได้ยิงข้ามเข้ามาแค่ในบริเวณเมืองคาเคียฟนะครับเอาแค่ตรงนี้ก็มีเป็นพันๆลูกแล้วนี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอย่างจรวดรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นชื่อเฮอริเคนนะครับอูริคานมันจะระเบิดกลางอากาศแล้วปล่อยคลัสเตอร์บอมคือระเบิดลูกเล็กออกมารอบๆตัวเลยนะฮะอย่างอันนี้นี่เป็นซากของครูซมิสไซล์นะครับลูกหนึ่งก็ประมาณ2 ล้านถึง3 ล้านดอลลาร์นะฮะ Time is not on Ukraine's side. That's why we're agitating for more weaponry fast enough so we can stage a successful counteroffensive and change reality on the ground. เนี่ยคิดภาพอันนี้แบบกระเด็นเข้ามาหาหน้าคุณเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นรอยกระสุนรถถังนะครับผมเพราะว่ามาแนวนอนถ้าอาวุธชนิดอื่นมันจะมาจากข้างบนน่ะเนี่ยฮะคือแบบตรงนี้นี่คือบ้านคนทั้งนั้นนะครับไม่ใช่สถานที่ทางการทหารเลยทั้งสิ้นโหโอเค please come บริเวณโครงสร้างข้างในอย่างกำแพงตรงนี้โค้งออกมาแบบจะพังอยู่แล้วส่วนห้องตรงโน้นนี่พังทลายไม่เหลือชิ้นดีเลยนี่คืออนุภาพของเครื่องจักรสงครามนะครับ So this is the place of impact. Oh. Yeah. Жил 32 года. Ну, с 90-го года. Ну, где-то, может, интервал, где-то, может, 2-3 часа затишье, и начали опять стрелять. Аккуратно, только не спадать, тут лед. Ну, аккуратно. Поначалу где-то неделю я сидел в подвале вот этого дома 70-го. Потом где-то в начале марта пришла тероборона, взломали дверь, зашли в квартиру и сказали, что вы должны покинуть, и здесь нельзя находиться. Вы жили тут с семьей, да? Ну, мама и я. С мамой. Me and my mom. I see. คือคาเคียฟเนี่ยนะฮะก่อนสงครามเป็นเมืองที่มีความใกล้ชิดกับรัสเซียมากๆเรียกว่าโปรรัสเซียเลยก็ได้คนพูดรัสเซียกันเยอะเลยแล้วก็ไปมาหาสู่ข้ามชายแดนอะไรกันเป็นปกติทีนี้พอเริ่มสงครามปุ๊บเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนไปเยอะสำหรับคนเมืองนี้ถนนสู่ชายแดนซึ่งแต่ก่อนคึกครื้นเต็มไปด้วยรถราเนี่ยในวันนี้มันไม่มีคำว่าชีวิตเหลืออยู่แล้วเป็นภาพที่เหมือนกับแบบเหมือนวันสิ้นโลกจริงๆฮะภาพของโลกใบนี้ในวันที่พวกเราฆ่ากันเองหมดจนไม่เหลือใครอีกแล้วช่วงต้นสงครามจนถึงช่วงปลายปี 2022 นะครับหมู่บ้านนี้ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของกองทัพรัสเซีย
พวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับทหารรัสเซียเป็นเวลา 8 เดือนนะครับผม So this is his place. Used to be. А потом они давали, я подметал, там дворником работал, хотя ветеринарный врач. І були такі, що й допомагали. Ви знаєте, все залежить від людей. А другі, дійсно, вони приходили і руки цілували, і казали, і кланялися, і просили, кажуть, ми не знаємо, що ми тут робимо, простіть нас, пожалуйста. У нас вдома точно такі сім'ї, такі люди. Ми, говорить, не розуміємо, чого ви.ผมจินตนาการไม่ออกจริงนะว่าเขารู้สึกอะไรกันอยู่ The war is not for the civilians. Civilians shouldn't suffer in the time of war, but Russians, they don't care. When I see such kind of damages, I know that I'm not supposed to say that, but I feel hatred, I feel angry, and I feel furious. The Christians, they're supposed to love each other, even love your enemy. Jesus Christ said so. But when I see such kind of, I cannot help but feel the hatred inside. คือในฐานะช่างภาพสารคดีเนี่ยผมอยากสร้างธรรมเนียมขึ้นมาอย่างหนึ่งในซีรีส์เซียนทาวเวลแบดแบดเวิลด์นี้คือในทุกๆการเดินทางผมจะเลือกคลิปมาแค่1 คลิปเท่านั้นต่อ1 การเดินทางที่เป็นตัวแทนความรู้สึกทั้งหมดของเส้นทางสายนั้นซึ่งสำหรับที่ยูเครนนี้ผมรู้สึกว่ามันคือคลิปนี้ครับอเล็กซ์ที่กำลังยืนมองซากปรักหักพังเหล่านั้นท่ามกลางหิมะที่กำลังตกลงมาแต่ความรู้สึกมันไม่ใช่ความเศร้ามันคือความโกรธที่อยู่ลึกที่สุดราวกับว่าหิมะกำลังเดือดอยู่ครับ As high as possible and as quick as possible. Pull it really hard as you can. To stop the bleeding. Yeah. All right, ready. After Russia attacked Ukraine, people began to view all this history like completely differently. They are destroying Ukrainian cities for some thoughts of a madman. ถ้าเราพูดถึงความขัดแย้งระหว่าง2 ประเทศนี้มันมีรากลึกยาวนานเหลือเกินเริ่มไปถึงสมัยตั้งแต่ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต
In Soviet Union, where you were not allowed to speak fluently and openly about your dreams and wishes, opportunities for you as a personality was very limited because everybody was watched by Big Brother. Пропаганда одновременно работала с тем, чтобы не давать возможности людям получать информацию, знания о том, что реально происходит в мире или в истории. We found out that everything we knew about us, about the world, was a lie. It changed a lot. They will grow up knowing that who the enemy is. And this is all Russia's doing. This is not Ukraine's doing. They created a greater impetus for switching to Ukrainian, a rise in national consciousness. In some ways you hear, but Putin's been the great architect of Ukrainian identity.มันก็เห็นมาแทบทุกเมืองแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ใช้คำว่าชินได้ไหมมันน่าจะคำว่าจุกมากกว่าคือในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับมันมีแนวปะทะอยู่2ฝั่งด้วยกันด้านนึงคือฝั่งตะวันออกที่ทหารรัสเซียบุกเข้ามาจากรัสเซียแผ่นดินใหญ่เลยและทางตอนใต้ที่ทหารรัสเซียบุกมาจากคาบสมุทรไครเมียซึ่งพวกเราจะไปทั้ง2โซนเลยเริ่มต้นจากโซนใต้ก่อน3 จุดแดงๆนะฮะระเบิดลงกันแบบถี่มากตำแหน่งของทหารรัสเซียนี่อยู่ข้ามแม่น้ำห่างไปแค่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะOh this is mortar Mortar นี่คือเมืองซึ่งเคยตกอยู่ใต้การปกครองของรัสเซียตั้งแต่10 วันหลังเกิดสงครามนะครับอยู่ใต้รัสเซียทั้งหมด8 เดือน 9 วันจนกระทั่งกองทัพยูเครนเข้ามาสามารถปลดแอกได้ในที่สุด Tears of jubilation. Дом ходуном ходит. Конечно, страшно. Внучка маленькая. It was very hard and very loud. Even now, I live in the area where they shell a lot, and my house is vibrating each time. แล้วก็หมวกกฎหนึ่งของสนามสงครามคือว่าอย่าใส่ซีทเบลต์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เปิดประตูวิ่งทันตรงข้ามแม่น้ำนี้ไปคือที่มั่นของรัสเซียแล้วนะครับมองจากระยะสายตาก็คือไม่ถึง1 กิโลเมตรแล้ว Oh, yeah, incoming. ระเบิดถี่มากถี่มากๆครับนี่ก็ใกล้ริมแม่น้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอ้โหนี่กระจกหลุมระเบิดชัดเจนนะครับอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินมาบอกแล้วนะครับว่าให้ออกจากพื้นที่นี้โดยด่วนเพราะว่าถ้าเราไปตรงริมน้ำเนี่ยมันเข้าระยะกระสุนปืนแล้วนะครับทหารรัสเซียสามารถยิงปืนข้ามแม่น้ำมาได้นะครับตรงนี้อันตรายมากต้องออกจากพื้นที่โดยด่วนครับเดี๋ยวเราคงถ่ายอยู่ประมาณนี้แหละโอเคยังมีคนมาเดินเล่นอยู่ครับ2 คนตรงนู้น Isn't it dangerous to still live around here? Опасно, дуже опасно. У мене тут батьки, і покинути ми не можемо їх. Вони дуже добрі, але частково були
Окей, добре, частково. Слава Україні! Героям слава. Say it again. Слава Україні. Героям Слава. Окей. Дякую.มนุษย์มนุษย์อะ Hello. Let's go. จากฟอนต์ไลน์ด้านใต้นะครับ เราก็เคลื่อนที่ต่อไปยังแนวปะทะด้านตะวันออก ซึ่งเป็นจุดที่เดือดที่สุดของสงครามครั้งนี้แล้วครับ ซึ่งนี่แหละเป็นบ้านเกิดของอเล็กซ์ฟิกเซอร์ของผมเข้ามาจากเขตนี้เขาเข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้าง แต่ถึงนั้นก็ตามครับร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่ปั๊มน้ำมันก็ยังให้บริการผมลงไปเติมก็มีไส้กรอกขายบวกกับเขาถามด้วยว่ามีเลขสมาชิกไหมคะฟอนต์ไลน์อยู่ห่างไปนิดเดียวนะครับยังเก็บแต้มกันอยู่ในตรงนี้จนกระทั่งถึงเวลาพบค่ำเรามาถึงเมืองที่ชื่อว่าครามาทอสซึ่งอยู่ห่างจากแนวปะทะไปแค่40กิโลเมตรเท่านั้น This guy, the way he parked according to the rules. แม้แต่ในพื้นที่ที่สถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็ยังมีโรงแรมเปิดอยู่นะครับผมโรงแรมนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งอย่างที่เห็นมีเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วก็มีบังเกอร์ใต้ดินวันนี้พักก่อนละ When I was young and I worked with the American missionary, he once heard a lady screaming, "Молоко!" Well, he didn't know молоко means milk in our language. And this lady was selling milk, and so that people would come up to her, she would scream, "Молоко!" He didn't know that. And he thought that this lady lost a child and he decided to help. So he his bald head out of the window and he started yelling, "Молоко! Молоко!" I can imagine that he surprised that lady pretty much. โอเคได้เวลานี่คือวันที่เราจะเสี่ยงกันที่สุดแล้วรถรอบๆตัวพวกเรานี่มีแค่2ประเภทเท่านั้นนะครับ1คือรถทหารและ2คือรถของสื่อมวลชนครับมองไปข้างทางนี่เห็นรถถังนะครับแล้วก็รถ ATC ยานเกราะจอดซ่อนอยู่ในป่าข้างทางนะครับส่วนบ้านเรือนนี่แทบไม่เหลือผู้คนอยู่นะครับยังมีกระจายอยู่บ้างนี่เรามาจอดรอกันที่เมืองเล็กๆใกล้แนวปะทะมากขึ้นนะครับได้ยินเสียงระเบิดถี่มากนะครับดังอยู่บนฟ้าตรงนี้เป็นโลเคชั่นลับนะครับเพราะฉะนั้นจะพยายามถ่ายไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเรารอผู้บังคับบัญชามาคุยกับเราต่อครับว่าเดี๋ยวจะทำภารกิจร่วมกันยังไงบ้างครับ คือจริงๆไม่รู้เลยว่าต้องไปฟอนต์ไลน์ทหารเพิ่งส่งเมสเสจมาบอกอเล็กซ์ในคืนก่อนหน้านี้ว่าเข้าได้นะเข้าไหมแน่นอนมันไม่มีทางไม่เข้าอยู่แล้วอะมาถึงนี่แล้วแต่ว่าคืนก่อนหน้านั้นคือนอนไม่หลับเลยยืนมองหน้าตัวเองอยู่หน้ากระจกเป็นชั่วโมงเอาจริงเหรอวะโอเค
รียมพร้อมได้สื่อมวลชน First Aid Kit ของจริงละจากจุดนี้ไปนะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองบาคมุดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นแนวปะทะที่รุนแรงที่สุดในสงครามครั้งนี้ในช่วงเวลานี้นะครับสองข้างทางเราเห็นบ้านเรือนเสียหายนะครับความเสียหายพวกนี้ระเบิดเพิ่งลงไม่ถึง12ชั่วโมงนะครับเพิ่งระเบิดเมื่อคืนนี้เองนะครับผมภารกิจวันนี้คือไปจุดที่เขากำลังเซตอัพเครื่องยิงระเบิดมอร์ท่าข้ามไปยังฝั่งรัสเซียครับไม่เคยเห็นภาพอะไรอย่างนี้มาก่อนโอเคถึงแล้วตำแหน่งฮัลโหลเดี๋ยวตามเจ้าหน้าที่ขึ้นไปโอเคexit เมื่อกี้เสียงระเบิดคือของฝั่งยูเครนยิงไปทางฝั่งรัสเซียนะครับโอเคคัดWe have rotation when our all kills, then who leave, they come, they take the new people, training and again in war. It's war, such as Second World War. How can rotations? From the war, I work in the railways. How long does it take you to get used to it? Are you used to it now, being in war every day? Yes, of course. It's my job is my work. I'm adaptation. It's my work. I'm study here. I'm always must reading. I always adaptation, study enemies, used my practice to save life as a man. Because I'm commander, I must do all that my man comes home alive. I was a Minister of Infrastructure. I served for the government for 20 years. I joined the army on the first day of the Great War, and I understand from the very first day that I can die. I have a man who was building, who works in forest, have a man who was in factory, have a man who has his business, and they all take and come here. I teach. I have a man who taught 20 years or 40, 50 years. So now all comes here and they all works. Slava Ukraine! Do you think about death often? It's natural, yes, of course. But my grandfather said when I was younger, he said, all die, but you must die such a man. ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งอะไรเราต้องรีบทำตามนะครับก้มลงวิ่งกับฐานวิ่งกับบังเกอร์
ให้เว้นระยะห่างคนละ 4 เมตรนะครับเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่โดนพร้อมขึ้นทั้งหมดВторой, візьми прицел менше 5. Прицел менше 5. Прицел меньше 5. นี่คือประวัติศาสตร์โลกในยุคของพวกเราครับ Подождите. Стань туда. Дальше, а? Смотри! Рай одна ушла. Дальше, а? Смотри! Welcome to this bad, bad world. I'm the man behind the lines, chasing nightmares which never end. It is a bad, bad world. I'm the ghost behind your screen, witnessing what is never seen. มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังครับ คืองานชิ้นนี้นะฮะเป็นผลพวงจากความฝันซึ่งใช้เวลากว่า3 ปีนะครับในการปฏิบัติต่อมันเริ่มจากไอเดียเริ่มจากความรู้สึกเล็กๆแล้วค่อยกลายเป็นการเดินทางทีละครั้งกลายเป็นเรื่องราวซึ่งค่อยๆปฏิบัติต่อตัวเองทีละนิดว่าแบบสุดท้ายเถื่อนทราเวลแบดเวิลด์เนี่ยมันคืออะไรมันคือการออกไปในฐานะไม่ใช่นักเดินทางแล้วแต่ไปในฐานะนักถ่ายทำสารคดีซึ่งเราตั้งใจที่จะคราฟงานที่ออกมามีคุณภาพที่สุดออกมาสู่สายตาทุกคนให้ได้และแน่นอนครับในความตั้งใจขนาดนี้เนี่ยตอนแรกก็หวังไว้เยอะนะครับคุยกับสตรีมมิ่งหลายๆที่คุยกับบริษัททำภาพยนตร์ทุกเจ้าที่ทุกคนคิดชื่อออกเราพยายามคุยมาหมดแล้วพยายามดันงานชิ้นนี้ไปสู่สถานะที่จะเป็นงานระดับอินเตอร์ที่พูดเรื่องที่ควรจะพูดไม่ใช่แค่กับคนไทยเท่านั้นแต่กับคนทั้งโลกแต่ว่าทำในรูปแบบที่ตั้งใจทำที่สุดคราฟที่สุดออกมาอย่างสวยงามและลึกซึ้งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พูดง่ายๆคือสุดท้ายไม่มีใครซื้อเราก็ไม่เป็นไรครับตอนที่ขายไม่ออกจริงๆก็เสียใจเหมือนกันนะแต่ว่าหลังจากทำใจได้เนี่ยก็คิดว่าที่ผ่านมาเราก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรทำเพราะอยากทำมาตลอดและเราก็มีช่องทางของเราอยู่แล้วคือช่องเถื่อน Channel แห่งนี้ผมก็เชื่อว่าคนดูทุกคนเนี่ยถ้าเขาเห็นคุณค่าของงานเราเขายินดีซัพพอร์ตเราเสมอแล้วถ้าใครดูแล้วอยากซัพพอร์ตงานของพวกเราอย่างแรกเลยจะขอบคุณมากๆก็คือดูเสร็จปุ๊บกด subscribe หรือว่าแชร์ให้เพื่อนดูต่อใครมีแพลตฟอร์มมีเพจอะไรถ้ากรุณาเขียนถึงพวกเราสักนิดนึงว่างานชิ้นนี้มันมีความหมายมีความพิเศษยังไงบ้างจะขอบคุณมากๆนะครับและนอกจากนั้นใครพอมีทุนทรัพย์นะครับสมัครสมาชิกช่องได้นะฮะมีตั้งแต่หลัก10จนถึงหลักร้อยกดดูตรงปุ่มจอยปุ่มสมัครสมาชิกนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจก็สามารถซื้อสินค้าลายเถื่อน Travel Bad World นะครับผมซึ่งลิงก์กันกดกันได้ซื้อกันออนไลน์ได้เลยตามปกตินะครับ
แล้วก็ถ้าใครมีกำลังมากกว่านั้นนะครับอาจจะกดเป็น YouTube Super Thanks ส่งกำลังมาให้พวกเราหรือไม่ก็ทำผ่านวิดีโอสกูได้เลยนี่นะครับขึ้นมาตรงนี้แล้วแต่ถึงแม้ว่าทุกคนดูเฉยๆไม่ได้ซัพพอร์ตกันในเรื่องนี้ไม่เป็นไรเราทำให้จบอยู่ดีนี่ตอนแรกเหลืออีก7ตอนครับผมค่อยๆดูกันไปที่เถื่อน Channel แห่งนี้กับเถื่อน Travel Bad Bad World ครับสู้กันไปก็ไม่มีประโยชน์juga dole betapa dulu betia di betia di bamam Nona Dune